จะพามาให้ทุกคนมาเที่ยวทะเลค่ะพี่ใบหมอนจะไปเล่นทรายทุกคนใครชอบไปเล่นทะเลมั่งอย่าลืมบอกพี่ใบหมอนนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารีบไปชมทะเลกันเลยกว่าวันนี้พี่ใบหมอนจะพามารีวิวเปลือกหอยค่ะเปลือกหอยที่พี่เก็บเนี่ยเก็บมาได้เยอะแล้วนะแต่มองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าเปลือกหอยมันจายโอเคอันนี้ก็จะเป็นทรายของพี่นะที่พี่ทำมาด้วยเดี๋ยวพี่อยากจะสอนทำการที่เราจะเทน้ำใส่กระป๋องเนี่ยและล้างเปลือกหอยในกระป๋องนี้ไปเก็บได้ต่อไปเราก็จะไปหาน้ำทะเลนะคะไปพร้อมพี่เลยมาตามมาเลยได้แล้วค่ะน้ำทีนี้เราค่อยๆนะปึ๊บแค่นี้เราก็โขยนะตอนนี้นะคะน้ำของเราก็ประมาณ20 นาทีกว่าจะเสร็จที่เราจะถ้าเราเอาเปลือกหอยกลับบ้านเนี่ยเราคงจะโดนตำรวจจับนะทุกคนอย่าขโมยเปลือกหอยไปที่บ้านนะคะแต่ถ้าเก็บไปดูได้อยู่ถ้าเก็บไปดูแล้วสมมุตินะเราเก็บไปดูแล้วเราเบื่อเราแค่เอากลับมาที่ชายหาดทะเลได้แล้ววันนี้จะเอากลับไหมไม่ค่ะโอเคใส่อันเนี้ยเข้าไปในนี้นะคะแล้วก็คนนี่ค่ะอันนี้เลยคนเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเราขย้ำได้หรือว่าจะใช้ไม้คนแล้วทีนั้นเราก็ใส่อันนี้ลงไป1 อันนะคะนี่น้องใบนะคะให้น้องออกช่องได้ไหมได้ค่ะไปสวัสดียังลูกไปสวัสดีพี่ไปสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับผู้ชมก่อนเร็วๆสวัสดีข้าก่อนไปไม่สนไปไม่รู้สวัสดีครับผู้ชมก่อนเราเก็บทรายมาได้แล้วนะคะโอ้โหเหมือนขี้หมาเลยเพราะการทำเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดีนะคะเราจะได้เอาไปตั้งโชว์ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ทุกคนค่ะเราก็จะทำเปลือกหอยนี้นะเปลือกหอยเราก็จะเป็นแบบอันนี้เขาเรียกโคนไม่ใช่เหรอใช่โคนเดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอาไปใส่น้ำนะคะเราจะตักทรายไปใส่ก่อนอันดับแรกคนตามพวกเรามาก่อนเลยเดี๋ยวใส่เปลือกหอยจะห้ามมือมาใส่ปั๊บโอ้โหเปลือกหอยเต็ม5 นาที 10 นาทีก็พอจะแล้วปั๊บไปที่ทะเลก่อนนะคะไหมทำอะไรลูกทำข้าวอยู่ค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกค่ะ บ๊ายบายสิ บ๊ายบายได้มาแล้วค่ะแล้วเราก็ตักได้นะพอยังลูกขึ้นได้ยัง ยัง อ้าวทำไมอ่ะ หนูจะทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อน ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเร็ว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 บ๊ายบายบ๊ายบายยังไงบ๊ายบาย